เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะท่านผู้ชมครับแม่ค้าผู้สื่อเลี้ยงคิ้วใส่ลาอยู่ครับกับอาหารทะเลนี่บริการกับบ่ท่านสองหนุ่มนี่ครับพี่น้องอาหารทะเลที่ตลาดบายพาสนี่กุ้งสดปูสดพุ่นคนมาเลี้ยงล่อคิ้วสื่ออยู่พี่น้องเห็ดกับบ่ท่านหมดพุ่นสองหนุ่มของดีราคาถูกอร่อยสดจากทะเลทุกวันต้องเจ้านี้สามพี่น้องซีฟู้ดนี่แหละพี่น้องนะของดีของแซ่บอาหารทะเลไม่ต้องเดินทางไปไกลที่ตลาดบายพาสสกลนครก็มี